เมื่อครุฑโฉบลงไปจับนาคพวกนาคก็จะรัดตัวครุฑแล้วลากลงใต้บาดาลจนตายเกิดพายุรุนแรงขึ้นกลางทะเลทำให้เรือแตกลูกเรือต้องกลายเป็นอาหารของอสุรกายใต้น้ำและเขาคือหนึ่งเดียวที่รอดชีวิตมาได้พร้อมกับความลับของเหล่าพญานาคสวัสดีครับทุกคนผมนิกเองครับในตอนแรกของละครพนมนาคาทางช่องวัน31มีช่วงหนึ่งครับที่กล่าวถึงเรื่องราวของครุฑยุทธนาควิธีการที่เหล่าพญาครุฑเนี่ยจะดึงเอานาคขึ้นจากน้ำโดยการดึงจากส่วนหางเพื่อให้นาคเนี่ยคายเอาหินที่กลืนเอาไว้อยู่ในท้องออกมาเนื่องจากมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เหล่าพญาครุฑเนี่ยต้องบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากเนื่องจากไม่สามารถดึงเอาพญานาคขึ้นจากน้ำได้เพราะเหล่าพญานาคเนี่ยได้กลืนหินถ่วงน้ำหนักเอาไว้ในท้องโดยที่ครุฑเนี่ยไม่รู้พญาครุฑไปทราบความลับนี้มาจากไหนใครเป็นคนบอกเรื่องราวจะสนุกน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมาหาคำตอบกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้หน่อยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของเพื่อนๆนั่นเองครับและถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็มองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายได้เลยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมนับตั้งแต่พญาครุฑและพญานาคตนแรกถือกำเนิดขึ้นทั้งสองเผ่าพันธุ์มีบิดาคนเดียวกันนั่นก็คือพระกัสสยปะเทพบิดรแต่ภายหลังเนี่ยนะครับทั้งสองเผ่าพันธุ์กลับกลายเป็นศัตรูและทำสงครามกันเรื่อยมาหลายร้อยหลายพันปีฝ่ายนาคเนี่ยเป็นผู้ปกครองใต้ท้องน้ำยึดเอามหาสมุทรและเมืองบาดาลเป็นฐานที่มั่นส่วนพวกครุฑก็เป็นฝ่ายปกครองท้องฟ้าไม่มาข้องเกี่ยวซึ่งกันและกันแต่ก็ยังมีการเผชิญหน้าและต่อสู้กันอยู่บ่อยครั้งและทุกครั้งก็มักจะเป็นฝ่ายพญานาคที่พ่ายแพ้อยู่เสมอจนมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่พวกครุฑเนี่ยต้องบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมากเนื่องจากถูกพญานาคลากลงน้ำแล้วไม่สามารถที่จะบินกลับขึ้นมาได้พญาครุฑพยายามหาสาเหตุอยู่นานว่าทำไมพวกเขาจึงไม่สามารถที่จะจับนาคบินขึ้นสู่อากาศได้เหมือนเมื่อก่อนแต่ก็หาคำตอบไม่ได้เลยนะครับกระทั่งเวลาผ่านไปนานหลายร้อยปีได้มีกลุ่มพ่อค้าชาวเมืองพาราณสีประมาณ500คนพากันแล่นสำเภาไปในมหาสมุทรเพื่อออกไปค้าขายในทวีปอื่นๆพวกเขาล่องเรือไปในทะเลที่สงบได้เพียง7 วันเท่านั้นก็เกิดพายุใหญ่ขึ้นกลางทะเลคลื่นสูงหลาย10 เมตรกระแทกเรือของพวกเขาจนเรือแตกและล่มลงกลางทะเลลูกเรือต่างพากันบาดเจ็บล้มตายและกลายเป็นเหยื่อของฝูงปลาขนาดใหญ่ยักษ์กลางมหาสมุทรกระทั่งเมื่อพายุสงบลงในกลางทะเลนั้นก็เหลือเพียงแค่ชาย1 คนซึ่งถอดเสื้อผ้าออกจนหมดเกาะอยู่บนแผ่นไม้ลอยคออยู่เหนือผิวน้ำปล่อยให้กระแสลมเนี่ยพัดพาไปจนกระทั่งไปขึ้นฝั่งบริเวณท่าน้ำของเมืองกทัมพิยะชายดังกล่าวก็ขึ้นฝั่งมาตัวเปล่าล่อนจ้อนกลายเป็นชีเปลือยรีบเดินหาที่หลบเพราะกลัวว่าใครจะมาเห็นจากนั้นก็เที่ยวหาผลไม้และก็ไข่นกกินไปตามยถากรรมเขาเดินตัวเปล่าอยู่แบบนี้นานถึง2 วันเลยนะครับแต่ก็ยังหาเสื้อผ้าใส่ไม่ได้จนกระทั่งวันหนึ่งครับผมมีชาวบ้านมาพบเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ชาวบ้านเนี่ยก็พากันคิดว่าเขาคือผู้ทรงศีลผู้ตัดกิเลสไปหมดแล้วไม่ยึดติดแม้แต่เสื้อผ้าอาภรณ์ทำให้พวกชาวบ้านเนี่ยเกิดความเลื่อมใสขึ้นชาวบ้านจึงพากันเอาข้าวปลาอาหารมาถวายให้กับเขาชายคนดังกล่าวเนี่ยก็ทำเนียนเป็นไม่สนใจนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอายมากๆเมื่อชาวบ้านกลับไปหมดแล้วเขาก็รีบกินอาหารนั้นก่อนจะคิดขึ้นได้ว่าการไม่ใส่เสื้อผ้าเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะนับตั้งแต่วันนั้นแหละครับเขาก็ไม่ใส่เสื้อผ้าอีกเลยผู้คนเนี่ยก็พากันมายกย่องสักการะบูชาเขามากขึ้นและขนานนามเขาว่ากทัมพิยะอเจลกะหรือชีเปลือยทัมพิยะนั่นเองครับ
ไม่นานนักนะครับเรื่องราวของชีเปลือยทัมพิยะเนี่ยก็ถูกกล่าวขานไปทั่วทุกดินแดนเขามีลูกศิษย์มากมายเลยนะทุกคนจนวันหนึ่งครับผมมีนาคราชตนหนึ่งนามว่าปันธระนาคราชซึ่งฝักใฝ่ธรรมะและปรารถนาการหลุดพ้นในสังสารวัฏปันธระนาคราชเนี่ยปรากฏกายขึ้นใกล้ๆกับโคนไม้ใหญ่แถวนั้นแล้วเดินเข้าไปพูดคุยกับชีเปลือยทัมพิยะซึ่งด้วยความที่ชีเปลือยทัมพิยะเนี่ยเคยเดินทางค้าขายพบปะผู้คนมามากมายเขาจึงมีความสามารถในการเจรจาและการพูดโน้มน้าวใจคนที่ดีมากๆทำให้ปันธระนาคราชหลงเชื่อและนับถือนับตั้งแต่วันนั้นแหละครับก็มีเหล่าพญานาคมากมายคอยแวะเวียนมาหาชีเปลือยทัมพิยะอยู่เป็นประจำจนกระทั่งวันหนึ่งครับผมหลังจากที่เหล่าพญานาคล่ำลาชีเปลือยทัมพิยะแล้วเดินกลับลงไปสู่ท้องทะเลของตนพวกเขาได้เดินสวนทางกับบุรุษร่างใหญ่ซึ่งแวะเข้ามาหาชีเปลือยทัมพิยะเช่นกันซึ่งชายร่างใหญ่คนนั้นก็คือสุบรรณราชหรือพญาครุฑนั่นเองครับชีเปลือยทัมพิยะเนี่ยก็ต้อนรับพญาครุฑอย่างดีเลยนะทุกคนพญาครุฑจึงปรึกษากับชีเปลือยทัมพิยะว่าในขณะนี้เนี่ยบรรดาครุฑจำนวนมากต้องบาดเจ็บล้มตายเนื่องจากพยายามที่จะจับนาคขึ้นจากมหาสมุทรแต่ว่าไม่สามารถที่จะบินกลับไปบนอากาศได้ต้องถูกพญานาครัดและจมน้ำตายตลอดท่านพอจะหาคำตอบให้เราได้ไหมว่าทำยังไงจึงจะสามารถจับพญานาคขึ้นจากน้ำได้อย่างปลอดภัยซึ่งชีเปลือยทัมพิยะเนี่ยก็ตอบทันทีครับว่าได้สิเราเองเนี่ยก็มีลูกศิษย์เป็นพญานาคอยู่เหมือนกันเดี๋ยวจะไปถามความลับของพญานาคมาบอกให้เมื่อรับปากกันแล้วพญาครุฑก็บินกลับไปที่วิมานฉิมพลีเฝ้ารอความลับของพญานาคอย่างใจจดใจจ่อครับนับจากวันนั้นเองแหละครับทุกครั้งที่พญานาคขึ้นจากน้ำมาหาชีเปลือยทัมพิยะชีเปลือยทัมพิยะก็จะพูดหวานล้อมถามความลับของเหล่าพญานาคทุกครั้งแต่ทุกครั้งเนี่ยพญานาคก็จะตอบว่ามันเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ของเหล่านาคหากเปิดเผยออกไปก็เท่ากับการฆ่าตัวเองและเหล่าญาติทั้งหมดท่านได้โปรดอย่าถามเราอีกเลยแต่ชีเปลือยทัมพิยะเนี่ยก็ไม่ละความพยายามนะครับจนในที่สุดพญานาคชื่อบันทรกะนาคราชก็ใจอ่อนหลงเชื่อว่าชีเปลือยทัมพิยะเนี่ยจะไม่เอาความลับนี้ไปบอกต่อกับใครเขาจึงบอกความลับกับชีเปลือยทัมพิยะไปว่าก่อนที่พวกนาคจะโผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำพวกนาคจะพากันกลืนเอาก้อนหินลงไปในท้องเพื่อถ่วงน้ำหนักเอาไว้ก่อนเมื่อพบเจอกับเหล่าพญาครุฑพวกครุฑก็มักจะจับเอาส่วนศีรษะของนาคแล้วลากขึ้นไปบนอากาศตามวิสัยของนกแต่พวกครุฑเนี่ยจะไม่สามารถดึงเอานาคขึ้นพ้นจากน้ำทะเลได้เลยเพราะหินในท้องได้ถ่วงเอาไว้ซึ่งความลับเนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้แหละหลังจากนั้นล่ะครับผมเวลาก็ผ่านไปหลายวันจนพญาครุฑหวนกลับมาหาชีเปลือยทัมพิยะอีกครั้งชีเปลือยทัมพิยะก็บอกความลับที่ไปหลอกถามมาจากพญานาคให้แก่พญาครุฑได้ทราบเมื่อพญาครุฑทราบแล้วเขาก็เหินเวหาออกไปกลางมหาสมุทรออกค้นหาพญานาคทันทีจนไปพบกับบันทรกะนาคราชพญาครุฑก็ไม่รอช้าครับรีบโฉบลงไปจับเอาหางของพญานาคดึงขึ้นเหนือน้ำแล้วเขย่าให้หินเนี่ยไหลออกจากท้องพญานาคจนหมดก่อนจะดึงเอานาคทั้งตัวขึ้นสู่ท้องฟ้าเมื่อบันทรกะนาคราชได้เห็นสิ่งที่พญาครุฑทำเขาก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่าคงเป็นเพราะเราบอกความลับแก่ผู้ทรงศีลแน่ๆไม่น่าเลยภัยเกิดขึ้นเพราะเราเองที่หลงผิดไปไว้ใจนักบวชไร้ศีลธรรมคบคนชั่วเป็นสหายเมื่อพญาครุฑได้ยินเนี่ยก็ตกใจครับรีบร่อนลงมาที่พื้นทันทีแล้วก็ปล่อยให้พญานาคเป็นอิสระพร้อมกับบอกพญานาคว่าพิษภัยจากการทรยศมิตรสหายนั้นอันตรายกว่าภัยจากศัตรูมากถ้าหากเราทำร้ายท่านก็ถือว่าเราเนี่ยไร้คุณธรรมซึ่งเราทำไม่ได้หรอกพญานาคเนี่ยก็ซาบซึ้งในน้ำใจของพญาครุฑนะครับเขาก็เลยสัญญาว่าจากนี้ไปเหล่านาคจะไม่ประทุษร้ายต่อเหล่าครุฑพญาครุฑเองเนี่ยก็ตอบรับคำสัญญาและบอกว่าเหล่าครุฑเองเนี่ยก็จะไม่ทำร้ายนาคอีกเช่นกัน
จากนั้นนะครับทั้งสองก็ได้แปลงร่างเป็นมนุษย์แล้วพากันเดินทางไปหาชีเปลือยทัมพิยะเมื่อไปถึงชีเปลือยทัมพิยะเนี่ยก็ตกใจมากเลยนะครับเมื่อได้เห็นว่าพญาครุฑและพญานาคเนี่ยรู้จักกันพญานาคเนี่ยจึงกล่าวติเตียนและสาปแช่งชีเปลือยทัมพิยะว่าผู้ทรยศเอ่ยในเมื่อท่านผิดคำสัญญาต่อเราก็ขอให้สมองอันช่อฉนของท่านจงแยกออกเป็น7 ส่วนด้วยเถิดเมื่อกล่าวคำสาปแช่งจบแล้วพญาครุฑกับพญานาคก็พากันแยกย้ายกลับเมืองของตนหลังจากนั้นไม่นานแหละครับหัวของชีเปลือยทัมพิยะก็แตกออกเป็น7 เสียงและสิ้นชีวิตไปตามคำสาปแช่งก่อนจะไปเกิดใหม่ในนรกและรับใช้กรรมตามที่ได้ก่อเอาไว้นั่นเองครับผมความลับของพญานาคเนี่ยยังมีอีกมากมายเลยนะครับที่รอการหาคำตอบใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของพญาครุฑและพญานาคต้องตามไปดูละครพนมนาคาทางช่องวัน31ทุกวันจันทร์และอังคารเวลา 20:30เพราะยังมีความลี้ลับอีกมากมายที่ถูกเล่าเอาไว้ในละครพนมนาคาครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของครุฑยุทธนาคที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย